9 สิ่งที่ควรหยุดทำหากคุณต้องการความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเองสวัสดีครับผมดร. หนุ่ย Strategic Man นะครับในพอดแคสต์วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ9 สิ่งที่ควรหยุดทำหากคุณต้องการความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นเมื่อพูดถึงเรื่องการเงินเรื่องเงินทองเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยเรามักจะพูดถึงสิ่งที่ต้องทำหรือสิ่งที่ควรทำเพื่อจะให้เกิดความมั่งคั่งหรือว่าความร่ำรวยแต่วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่อง9 สิ่งที่คุณควรหยุดทำทันทีเพื่อความสำเร็จทางการเงินที่มากขึ้นเอาละพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับหยุดที่1นะฮะหยุดนิสัยที่ไม่ดีต่อสุขภาพที่ดีเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะด้านการเงินแม้ว่าหลายคนเนี่ยอาจมองว่าสุขภาพเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งแต่ในความเป็นจริงนะฮะการมีนิสัยที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยช่วยให้เราพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืนลองคิดดูนะฮะถ้าเกิดคุณเจ็บป่วยเนี่ยคุณก็จะไม่มีแรงไม่มีพลังทำงานหรือแม้แต่ต้องเสียเงินรักษาตัวนะฮะทำให้ความมั่งคั่งที่คุณสร้างมาเนี่ยค่อยๆลดลงไปคนไทยหลายคนที่เริ่มดูแลสุขภาพนะฮะเช่นเลิกดื่มสุราหรือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงเช่นขนมหวานน้ำแข็งใสหรือเครื่องดื่มน้ำอัดลมก็พบว่าชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจนหนึ่งในนั้นคือคุณสมชายนะซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับพนักงานบริษัทวัย45 ปีซึ่งเคยมีปัญหาสุขภาพเขาเล่าว่าหลังจากที่เปลี่ยนมารับประทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นเช่นผักผลไม้ลดแอลกอฮอล์และเริ่มออกกำลังกายด้วยการวิ่งและเข้าคลาสโยคะทุกสัปดาห์คุณสมชายไม่เพียงแต่มีสุขภาพที่ดีขึ้นแต่เขารู้สึกมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นสามารถโฟกัสกับงานได้ดีและได้เลื่อนตำแหน่งในเวลาอันสั้นนอกจากนี้การพักผ่อนอย่างเพียงพอและการออกกำลังกายยังช่วยให้สมองปลอดโปร่งนะครับลดความเครียดและก็ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจมากขึ้นอีกด้วยเช่นเดียวกับกรณีของคุณกนกนะครับคุณกนกเนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะอายุประมาณ38 ปีนะฮะเขาหันมาออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักแล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยสามารถรับมือนะฮะกับปัญหาธุรกิจได้ดีขึ้นและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมท้ายที่สุดนะครับการดูแลสุขภาพให้ดีจะไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตเนี่ยยืนยาวมากขึ้นนะครับแต่ยังช่วยให้คุณประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตส่วนตัวและด้านการเงินอีกด้วยมาดูหยุดที่2ครับหยุดที่2ก็คือใช้จ่ายเกินตัวการหยุดใช้จ่ายเกินตัวเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินนะครับไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากหรือว่าน้อยการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับรายได้เนี่ยเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการเก็บออมและลงทุนหากคุณใช้เงินเกินตัวหรือใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนนั่นคือคุณกำลังเสี่ยงให้อนาคตไม่มีหลักประกันทางการเงินและหากเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นค่ารักษาพยาบาลหรือว่าตกงานคุณอาจจะไม่มีเงินสำรองพอที่จะรับมือได้ตัวอย่างที่น่าสนใจคือคุณปิ่นนะฮะอันนี้ก็เป็นนามสมมุตินะครับเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆนะฮะเธอเล่าให้ฟังว่าในช่วงที่เธอเปิดร้านนะฮะเธอใช้เงินเกินตัวกับการซื้อของตกแต่งและอุปกรณ์ต่างๆโดยไม่คำนึงถึงรายได้ที่เธอมีนะฮะทำให้ต้องใช้บัตรเครดิตและมีหนี้สินมากขึ้นแต่หลังจากเธอเริ่มคุมค่าใช้จ่ายโดยทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวันเธอพบว่ามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นและสามารถเริ่มลงทุนขยายธุรกิจโดยไม่ต้องกู้เงินเพิ่มเติมอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ดีก็คือการคำนวณว่าคุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำงานเพื่อหาเงินมาซื้อสิ่งที่คุณต้องการยกตัวอย่างเช่นหากคุณต้องทำงาน3 ชั่วโมงเพื่อซื้อรองเท้าคู่หนึ่งคุณอาจคิดใหม่ว่ารองเท้าคู่นั้นคุ้มค่ากับเวลาที่คุณเสียไปหรือไม่คุณสมบัตินะฮะคุณสมบัติเนี่ยเขาเป็นพนักงานออฟฟิศนะฮะวัย30 ปีเขาใช้วิธีนี้ในการตัดสินใจซื้อสินค้าหลังจากลองคิดคำนวณว่าเขาต้องทำงานกี่ชั่วโมงถึงจะได้เงินพอซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่คุณสมบัติก็ตัดสินใจเลื่อนการซื้อนั้นออกไปทันทีนะและใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าต่อทำให้เขามีเงินเหลือเก็บมากขึ้นการใช้ชีวิตอย่างมีวินัยทางการเงินในวันนี้นะครับอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดบ้างนะเพราะมันไม่ได้ตามใจตัวเองแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยคุณจะมีความสบายใจมากขึ้น
ราะมีเงินเก็บและมีความมั่นคงทางการเงินที่ดีเอาละครับมาดูหยุดที่3ครับหยุดที่3ก็คือหยุดก่อหนี้มากเกินไปการก่อหนี้เนี่ยอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นในบางสถานการณ์นะครับเช่นการกู้สินเชื่อเพื่อซื้อบ้านซึ่งเป็นหนี้ที่มีประโยชน์นะครับหากคุณสามารถจ่ายได้ตามกำหนดแต่หนี้บางประเภทเช่นเครดิตหรือว่าสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยสูงอาจเป็นตัวทำลายความมั่นคงทางการเงินของคุณนะฮะหากคุณใช้หนี้เหล่านี้เพียงเพื่อใช้ชีวิตเกินกำลังหนี้เหล่านี้จะกลายเป็นภาระที่ทำให้คุณไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ตัวอย่างเช่นคุณกรณ์นะฮะนามสมมุติเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะในช่วงแรกที่เปิดร้านเนี่ยเธอใช้บัตรเครดิตซื้ออุปกรณ์ทำครัวนะฮะและวัตถุดิบโดยไม่ได้คำนวณรายได้ล่วงหน้านะฮะส่งผลให้เกิดหนี้บัตรเครดิตก้อนโตที่ดอกเบี้ยสูงมากเมื่อถึงเวลาเธอไม่สามารถชำระหนี้ได้ครบในแต่ละเดือนทำให้ดอกเบี้ยทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเธอจึงตัดสินใจนะครับวางแผนจัดการหนี้ใหม่จ่ายหนี้จากก้อนเล็กไปก้อนใหญ่และค่อยๆลดจำนวนหนี้ลงจนสุดท้ายสามารถปลดหนี้ได้หมดนะฮะและเริ่มออมเงินแทนการจ่ายดอกเบี้ยการตั้งเป้าหมายในการชำระหนี้ก้อนใหญ่เช่นหนี้สินเชื่อที่มีดอกเบี้ยสูงช่วยให้คุณมีโอกาสในการเก็บเงินและการลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคตแทนที่จะเสียไปกับการจ่ายดอกเบี้ยสูงเช่นเดียวกับกรณีของคุณอนันต์นะครับนามสมมุตินะครับพนักงานบริษัทนะฮะที่เคยมีหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหลายก้อนเลยทีเดียวนะฮะเขาตัดสินใจเข้าร่วมโครงการปรับโครงสร้างหนี้ทำให้สามารถชำระหนี้ได้ตามแผนและในที่สุดเขาก็หลุดพ้นจากการเป็นหนี้ใช้เงินที่เคยจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยมาเริ่มลงทุนในหุ้นและกองทุนจนสามารถสร้างฐานะที่มั่นคงได้ในที่สุดการหยุดก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นและมุ่งชำระหนี้ที่มีอยู่จะช่วยให้คุณมีชีวิตทางการเงินที่ปลอดภัยและมีอิสระมากขึ้นครับหยุดข้อที่4นะฮะหยุดผัดวันประกันพรุ่งเรื่องการออมและการลงทุนการหยุดผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องการออมและการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างความมั่งคั่งและความมั่นคงทางการเงินนะครับหากคุณยังไม่ได้เริ่มต้นเก็บเงินฉุกเฉินหรือวางแผนการลงทุนเพื่อการเกษียณวันนี้เป็นวันเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นการผัดวันประกันพรุ่งเพียงแค่วันเดียวอาจทำให้คุณสูญเสียโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวนะฮะและการลงทุนเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้คุณเอาชนะตาเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้นะครับมาดูตัวอย่างครับคุณสิริพรนามสมมุตินะฮะเป็นพนักงานบัญชีนะฮะวัย35 ปีเธอเคยรู้สึกว่าการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวนะฮะเธอมักผัดวันประกันพรุ่งและบอกตัวเองว่าเอาไว้ปีหน้าก็แล้วกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอกลับพบว่าการเก็บออมในบัญชีออมทรัพย์เพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เงินงอกเงยแต่อย่างใดหลังจากที่เพื่อนแนะนำเธอเริ่มต้นด้วยการลงทุนเล็กๆน้อยๆในกองทุนรวมทุกเดือนแม้จะเป็นจำนวนไม่มากแต่เธอก็ทำอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันมีเงินลงทุนที่เติบโตอย่างมั่นคงนะเธอยอมรับว่าการเริ่มต้นแม้จะช้าก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลยอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคุณวัดนะฮะเจ้าของธุรกิจวัย40 ปีที่รู้สึกกดดันเกี่ยวกับการวางแผนการเกษียณแต่เขากลับละเลยไม่ลงมือทำสักทีจนกระทั่งเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นในครอบครัวซึ่งทำให้เขาไม่มีเงินสำรองเพียงพอคุณวัดตระหนักได้ว่าเขาควรจะเริ่มออมและลงทุนตั้งแต่แรกดังนั้นเขาเริ่มจากการเก็บเงินในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนระยะยาวนะฮะและตั้งใจจะฝากเงินจำนวนหนึ่งทุกเดือนซึ่งแม้จะเริ่มช้าแต่เขาก็รู้สึกโล่งใจมากขึ้นเมื่อเห็นว่าเงินเริ่มงอกเงยและเขากำลังมุ่งหน้าสู่การเกษียณที่ปลอดภัยสบายใจนะครับการลงทุนไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากตั้งแต่แรกสิ่งที่สำคัญคือการเริ่มต้นและทำให้เป็นนิสัยทุกการลงทุนไม่ว่าจำนวนเท่าไหร่ก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ครับมาดูหยุดที่5นะครับหยุดที่5ก็คือหยุดลงทุนในแบบที่มีความเสี่ยงต่ำมากเกินไปการลงทุนในลักษณะนี้นะครับอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาวหลายคนเลือกเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำเพราะคิดว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยแม้ว่าการลงทุนประเภทนี้นะครับจะเหมาะสำหรับการออมฉุกเฉินหรือว่าเป้าหมายระยะสั้นแต่สำหรับเป้าหมายระยะยาวเช่นการเกษียณคุณจำเป็นต้องเปิดโอกาสให้เงินของคุณเติบโตโดยการยอมรับความเสี่ยงบ้างเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นในอนาคตยกตัวอย่างเช่นนะฮะคุณสมศักดิ์วัย40 ปีที่เคยเก็บเงินทั้งหมดไว้ในบัญชีออมทรัพย์เพื่อความปลอดภัยแต่หลังจากที่เขาได้รับคำแนะนำจากเพื่อนที่มีประสบการณ์ด้านการลงทุนเขาตัดสินใจลงทุนในกองทุนรวมและหุ้นระยะยาวนะฮะ
แม้ว่าจะรู้สึกกังวลเรื่องความเสี่ยงในช่วงแรกแต่หลังจากที่เขาเห็นผลตอบแทนที่เติบโตอย่างต่อเนื่องเขายอมรับได้ว่าการเปิดโอกาสให้เงินทำงานแทนตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเกษียณที่สบายนะครับอีกรายหนึ่งนะฮะคุณสุจิตรานะฮะนามสมมุตินะครับวัย35ปีที่ในช่วงแรกเนี่ยเก็บเงินในบัญชีออมทรัพย์โดยไม่กล้าลงทุนอะไรเลยเพราะกลัวความเสี่ยงแต่เมื่อเธอได้ศึกษาเรื่องการลงทุนมากขึ้นเธอพบว่าการไม่ยอมรับความเสี่ยงในวัยนี้อาจทำให้เงินของเธอไม่เพียงพอสำหรับการเกษียณเธอจึงเริ่มลงทุนในหุ้นและกองทุนที่มีความเสี่ยงปานกลางหลังจากผ่านไปไม่กี่ปีเธอเห็นผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์เพียงอย่างเดียวทำให้เธอมั่นใจว่านี่คือวิธีที่ดีในการสะสมเงินเพื่ออนาคตดังนั้นหากคุณยังเป็นนักลงทุนรุ่นเยาว์หรือวัยกลางคนที่ยังมีเวลาอีกหลายสิบปีก่อนจะเกษียณการยอมรับความเสี่ยงในระดับที่เหมาะสมเป็นสิ่งจำเป็นการเก็บเงินเกษียณไว้ในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยต่ำอาจไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณเกษียณได้อย่างสบายการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงบ้างแต่ให้ผลตอบแทนระยะยาวจะช่วยให้คุณสามารถสะสมความมั่งคั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมาดูหยุดที่6ครับหยุดคิดระยะสั้นการหยุดระยะสั้นและเริ่มมองการไกลเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงินนะครับการบรรลุเป้าหมายใหญ่ๆในชีวิตเช่นการเกษียณอย่างสบายหรือมีทรัพย์สินหลักล้านต้องใช้เวลาและวินัยทางการเงินซึ่งไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงข้ามคืนหากคุณไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ความสำเร็จทางการเงินที่แท้จริงนะครับมักเกิดขึ้นจากการวางแผนระยะยาวและนิสัยที่สม่ำเสมอการลงทุนและการออมอย่างต่อเนื่องจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ในที่สุดตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในบริบทของคนไทยก็คือคุณออนนะฮะคุณออนเนี่ยวัย25ปีนะฮะเธอเป็นพนักงานบัญชีนะครับที่ตระหนักว่าการลงทุนระยะสั้นเนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอเกษียณอย่างมั่งคั่งนะฮะดังนั้นเธอจึงเริ่มต้นลงทุนเดือนละ 10,000 บาทครับในกองทุนรวมตั้งแต่เริ่มทำงานแม้ว่าในช่วงแรกจะเห็นผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยนะแต่เมื่อเวลาผ่านไป10ปีเงินของเธอเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณครับผ่านผลการตอบแทนทบต้นทำให้เธอมั่นใจว่าถ้าเธอทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆเมื่อถึงวัยเกษียณเธอจะมีเงินเก็บหลักล้านมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคุณสมชาตินะฮะวัย45ปีเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆนะฮะคุณสมชาติเนี่ยเคยคิดว่าการเก็บเงินในบัญชีออมทรัพย์เพียงพอแล้วสำหรับอนาคตแต่เมื่อเวลาผ่านไปว่าการเก็บเงินแบบนี้ไม่ทันกับอัตราเงินเฟ้อและดอกเบี้ยต่ำมากสมชายจึงเปลี่ยนแผนมาเริ่มลงทุนในหุ้นและกองทุนรวมหุ้นซึ่งถึงแม้จะเริ่มต้นช้ากว่าแต่การลงทุนอย่างต่อเนื่องในระยะยาวทำให้เขามีโอกาสสะสมเงินก้อนใหญ่ได้ในที่สุดยิ่งคุณเริ่มลงทุนและวางแผนระยะยาวเร็วเท่าไหร่คุณก็ยิ่งต้องใช้ความพยายามน้อยลงในการบรรลุเป้าหมายยกตัวอย่างง่ายๆนะครับหากคุณเริ่มลงทุนในวัย20ปีคุณจะต้องลงทุนเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับการเริ่มในวัย40ปีเพราะผลตอบแทนทบต้นจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลดังนั้นอย่ารอช้าเริ่มลงมือวางแผนระยะยาวตั้งแต่วันนี้แม้จะเป็นการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยการมองระยะยาวจะช่วยคุณสร้างอนาคตที่มั่นคงได้อย่างแน่นอนมาดูหยุดที่7ครับหยุดเสียเวลามากเกินไปกับความบันเทิงการหยุดเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ช่วยให้คุณก้าวหน้าเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จชีวิตของเราเนี่ยมีโอกาสเพียงครั้งเดียวนะฮะดังนั้นเราต้องเลือกใช้เวลาให้คุ้มค่าหากคุณใช้เวลามากเกินไปกับการเล่นเกมท่องอินเทอร์เน็ตหรือว่าดูทีวีสิ่งเหล่านี้อาจไม่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายในชีวิตคุณควรเริ่มพิจารณาว่าเวลาที่คุณใช้ไปในแต่ละวันนั้นช่วยให้คุณใกล้ความสำเร็จหรือไม่ยกตัวอย่างเช่นคุณกรณ์นะฮะนามสมมุตินะครับหนุ่มวัย30ปีเคยใช้เวลาหลังเลิกงานไปกับการเล่นเกมออนไลน์และดูซีรีส์เขารู้สึกสนุกชั่วคราวแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาตระหนักว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อพัฒนาทักษะหรือว่าชีวิตการงานเลยวันหนึ่งนะครับประกรณ์ตัดสินใจลดเวลาเล่นเกมและหันมาศึกษาการลงทุนและการพัฒนาทักษะใหม่ๆหลังผ่านไปไม่ถึงปีนะครับเขาเริ่มลงทุนในหุ้นและเข้าร่วมคอร์สเรียนด้านธุรกิจซึ่งช่วยให้เขามีรายได้เสริมและมีทักษะในการบริหารจัดการที่ดีขึ้นการไม่เสียเวลากับกิจกรรมที่ไม่ก่อประโยชน์จะทำให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญได้มากขึ้นบางครั้งคุณอาจต้องปฏิเสธคำเชิญจากเพื่อนหรือหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้คุณไขว้เขวจากเป้าหมายเช่นเดียวกับกรณีของคุณยุพดีเจ้าของธุรกิจนะฮะเธอมักจะถูกเชิญไปงานสังสรรค์หรือว่ากิจกรรมที่ทำให้เสียเวลาไปจากการวางแผนธุรกิจแต่เมื่อเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะจัดการเวลาและโฟกัสที่ธุรกิจของเธอโดยเฉพาะเธอพบว่าธุรกิจเติบโตได้เร็วกว่าที่คิด
เพราะเธอทุ่มเทให้กับงานอย่างเต็มที่คนที่ประสบความสำเร็จมักไม่ได้ฉลาดหรือมีโชคมากกว่าคนอื่นเสมอไปแต่พวกเขาใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าพวกเขาเลือกทำในสิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญกว่าดังนั้นคุณควรเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้โดยใช้เวลา24ชั่วโมงที่มีค่าในแต่ละวันให้เต็มประสิทธิภาพที่สุดจงกล้าหาญและกำหนดเส้นทางชีวิตที่ชัดเจนเมื่อคุณทำเช่นนี้คุณจะรู้สึกภูมิใจและดีใจในความสำเร็จที่ตามมาดูหยุดข้อที่8ข้อที่8ก็คือหยุดใช้เวลาอยู่กับคนที่ไม่สนับสนุนคุณการเลือกคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดเส้นทางความสำเร็จของคุณการใช้เวลาอยู่กับคนที่ไม่สนับสนุนความฝันหรือเป้าหมายของคุณหรือไม่รับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองอาจทำให้คุณถูกดึงกลับจากการก้าวไปข้างหน้าคนเหล่านี้อาจไม่ได้ส่งเสริมให้คุณพัฒนาตัวเองและในที่สุดก็อาจทำให้คุณเสียโอกาสในการบรรลุความสำเร็จที่คุณต้องการมาดูตัวอย่างนะครับคุณก้องนามสมมุติวัย28ปีเคยใช้เวลาส่วนใหญ่กับเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่มักชวนไปเที่ยวกลางคืนบ่อยครั้งแม้ว่าจะเป็นเรื่องสนุกแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขารู้สึกว่าชีวิตของตัวเองไม่ก้าวหน้าและใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์เมื่อก้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเริ่มห่างจากเพื่อนกลุ่มนั้นและหันไปคบเพื่อนที่มีเป้าหมายคล้ายกันเช่นการพัฒนาทักษะการทำงานและการเริ่มต้นธุรกิจเพียงไม่กี่เดือนเขาสังเกตเห็นว่าตัวเองมีแรงบันดาลใจมากขึ้นและสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้การอยู่กับคนที่สนับสนุนความฝันของคุณและปรารถนาให้คุณประสบความสำเร็จเช่นเพื่อนที่มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนหรือที่ปรึกษาทางธุรกิจที่ให้คำแนะนำคุณจะสามารถดูดซับพลังงานบวกและเรียนรู้จากพวกเขาได้มากขึ้นมาดูตัวอย่างนะครับคุณสมฤดีนามสมมุตินะครับวัย35ปีเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆที่เริ่มรู้สึกว่าเธอถูกดึงลงจากคนในชีวิตที่ไม่สนับสนุนการเติบโตของธุรกิจของเธอหลังจากเธอตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มผู้ประกอบการและได้เพื่อนใหม่ที่มีความคิดในเชิงบวกคุณสมฤดีก็เริ่มมีแรงบันดาลใจและได้รับคำแนะนำดีๆในการขยายธุรกิจร้านกาแฟของเธอให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นหากคุณรู้สึกว่าคนรอบตัวกำลังขัดขวางเส้นทางความสำเร็จของคุณถึงเวลาที่ต้องลดเวลาที่ใช้กับคนเหล่านั้นหันไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีและสนับสนุนคุณพวกเขาจะเพิ่มโอกาสให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิตและการเงินของคุณอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นมาดูหยุดสุดท้ายก็คือหยุดข้อที่9คือหยุดเอาคนอื่นมาเป็นอันดับแรกการหยุดนำความต้องการทางการเงินของคนอื่นมาเป็นอันดับแรกเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความมั่นคงทางการเงินของคุณเองนะครับแม้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเช่นลูกหรือพ่อแม่จะเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าหากคุณยังไม่มั่นคงทางการเงินหรือยังไม่ได้วางแผนการออมและการลงทุนเพื่ออนาคตการให้ความสำคัญกับผู้อื่นมากเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณในระยะยาวยกตัวอย่างเช่นคุณนัทวัย35ปีนะครับที่ทำงานหนักเพื่อดูแลครอบครัวและส่งเงินให้พ่อแม่ที่ต่างจังหวัดเป็นประจำทุกเดือนเลยอย่างไรก็ตามนะครับนัทมักจะพบว่าตนเองไม่มีเงินเหลือเก็บเลยแม้ว่าอยากจะเริ่มต้นออมเงินเพื่ออนาคตและการเกษียณอายุเขารู้สึกกดดันจากความรับผิดชอบเหล่านี้จนกระทั่งเขาเริ่มพิจารณาอย่างจริงจังถึงความสำคัญของการดูแลการเงินของตัวเองก่อนที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเขาเริ่มสร้างงบประมาณที่ชัดเจนแบ่งเงินออมไว้ก่อนแล้วจึงส่งเงินส่วนหนึ่งไปยังครอบครัวอย่างเหมาะสมผลที่ตามมาก็คือเขาสามารถสะสมเงินออมได้และยังคงช่วยเหลือพ่อแม่ได้อย่างสมดุลมาดูอีกตัวอย่างนึงนะครับคุณดวงพรวัย40ปีเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆนะครับที่เคยเสียสละเวลาทั้งหมดให้กับธุรกิจและครอบครัวของเธอโดยไม่ได้วางแผนเรื่องการเงินส่วนตัวอย่างรอบคอบจนกระทั่งเมื่อธุรกิจของเธอประสบปัญหาเงินสดหมุนเวียนเธอจึงเริ่มเข้าใจว่าหากเธอไม่วางแผนอนาคตทางการเงินของตัวเองเธออาจต้องพึ่งพาคนอื่นในยามวิกฤตเธอจึงตัดสินใจจัดการการเงินของตัวเองก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่นและสร้างเงินออมฉุกเฉินและการลงทุนเพื่ออนาคตการดูแลความมั่นคงทางการเงินของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเพราะหากคุณไม่มีความพร้อมทางการเงินคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ต้องพึ่งพาผู้อื่นในอนาคตดังนั้นจงเริ่มต้นวางแผนการเงินที่ชัดเจน
และลงทุนเพื่ออนาคตของคุณเองก่อนที่จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นคุณจะสามารถดูแลทั้งตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างสมดุลและยั่งยืนในระยะยาวทั้งหมดที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็คือ9สิ่งที่ต้องหยุดหากเพื่อนๆต้องการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีว่าไอ้9หยุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ 1. หยุดนิสัยที่ไม่ดีต่อสุขภาพ 2. หยุดใช้จ่ายเกินตัว 3. หยุดก่อหนี้มากเกินไป 4. หยุดผัดวันประกันพรุ่งในการออมและการลงทุน 5. หยุดลงทุนในการลงทุนที่มีผลตอบแทนต่ำเกินไป 6. หยุดคิดระยะสั้น 7. หยุดเสียเวลามากเกินไปกับความบันเทิง 8. หยุดใช้เวลาอยู่กับคนที่ไม่สนับสนุนคุณ 9. หยุดเอาคนอื่นมาเป็นอันดับแรกเอาละครับไม่มากก็น้อยนะครับพอดแคสต์นี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องแล้วพบกันใหม่ครับนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง